ขวัญใจชาวไทยคนนี้ครับน้องเมรัชนกอินทนนท์ครับนักแบดมินตันสาวไทยเผยว่าสนามในศึก Rio Games นั้นเล่นยากแล้วก็มีลมแรงหลังฝึกซ้อมครั้งแรกที่บราซิลครับขณะที่ IOC ส่งทีวีมาสัมภาษณ์เกาะติดน้องเมย์เลยครับในฐานะตัวเต็งของการแข่งขันครับความเคลื่อนไหวของนักแบดมินตันทีมชาติไทยชุดโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 31 ที่นครริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลนะครับล่าสุดทั้ง 7 คนได้เดินทางไปฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริงเป็นครั้งแรกที่ Rio Central Pavilion 4 นะครับโดยใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงหลังจากการฝึกซ้อมนั้นน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันมือ 4 ของโลกยังคงได้รับความสนใจในฐานะตัวเต็งที่จะคว้าเหรียญในริโอเกมส์ครับโดยสถานี OBS ซึ่งเป็นช่องของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า IOC สัมภาษณ์ถึงความสำเร็จในช่วงที่คว้าแชมป์3รายการติดต่อกันนะครับจนขึ้นไปรั้งมือ1ของโลกในเดือนเมษายนน้องเมย์ครับเผยหลังจากการซ้อมมอดสนามมีลมเล่นยากแต่ว่าก็ยังมีเวลาปรับตัวอีกหลายวันครับส่วนคู่แข่งหญิงเดี่ยวรอบแบ่งกลุ่มแมตช์แรกในวันที่ 11 สิงหาคมกลุ่ม L ซึ่งก็คือคาติโตมอฟมือ 6-7 ของโลกจากเอสโตเนียก็จะไม่ประมาทครับและแม้ว่าจะเป็นโอลิมปิกเกมครั้งที่ 2 ก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะมาครั้งนี้หวังเหรียญครับยังมึนๆกับสนามอยู่บ้างแล้วก็คิดว่าก็ไม่ประมาทค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาตีดีขนาดไหนค่ะแต่คิดว่าก็เราต้องเตรียมตัวไว้อย่างดีเพราะว่ามันเป็นแมตช์แรกที่เราจะต้องลงเผื่อในนัดต่อไปที่เราจะต้องเจอคนอีกคนนึงในกลุ่มเราอะค่ะฮ่องกงเราก็สามารถปรับตัวได้ก็คือเราก็ต้องพยายามปรับตัวให้เร็วที่สุดอะค่ะด้านนายสมพลคูเกษมกิจหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมตบลูกขนไก่ไทยครับกล่าวว่าจากการประกบคู่รอบแบ่งกลุ่มทั้ง 7 คนนะครับซูเปอร์แมนบุญศักดิ์พลสนะมือ 30 ของโลกงานหนักที่สุดครับวันที่ 11 สิงหาคมชายเดี่ยวกลุ่ม L นั้นบุญศักดิ์ต้องพบกับวิกเตอร์อาเซลเซนมือ 4 ของโลกจากเดนมาร์กเวลา 21:20 นาทีและก็พบกับลีดองคุนมือ 16 ของโลกจากเกาหลีใต้ครับเวลา 19:35 นาทีนะครับในวันที่ 13 สิงหาคมครับ